วัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมามันซ่าทีวีค่ะวันนี้นะแม่จะมีนิทานมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะคะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะเรื่องนี้มีชื่อว่าราชากบในสมัยที่ความรักความมีน้ำใจผู้คนยังคงช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่มีกษัตริย์องค์หนึ่งกษัตริย์องค์นี้มีพระราชธิดาสวยงามทุกพระองค์แต่องค์ที่อายุน้อยที่สุดนั้นสวยงามมากสวยจนดวงอาทิตย์ก็ยังคงต้องประหลาดใจทุกครั้งที่มันส่องไปที่ใบหน้าของนางใกล้ปราสาทของพระราชามีป่าทึบอันกว้างใหญ่มีบ่อน้ำแห่งหนึ่งอยู่ใต้ต้นมะนาวซึ่งอยู่ในป่าในเวลากลางวันอากาศอบอุ่นมากองค์หญิงเล็กของพระราชาได้เสด็จเข้าไปในป่านั่งลงข้างน้ำพุอันเย็นสบายและเมื่อนางเบื่อหน่ายนางก็หยิบลูกบอลทองคำโยนเล่นและลูกบอลลูกนี้เป็นของเล่นชิ้นที่นางโปรดปรานมากที่สุดแต่ทว่านางเผลอโยนมันสูงเกินไปมือเล็กๆของนางไม่สามารถคว้าจับมันเอาไว้ได้มันตกลงไปบนพื้นและกลิ้งตกลงไปในบ่อน้ำทันทีองค์หญิงเล็กทรงมองดูลูกบอลจมหายไปและบ่อน้ำก็ลึกจนมองไม่เห็นก้นบ่อเสียด้วยเหตุนี้นางจึงเริ่มร้องไห้และร้องไห้หนักขึ้นเรื่อยๆเพราะนางไม่สามารถทำใจได้ขณะที่นางคร่ำครวญอยู่นั้นก็มีเสียงหนึ่งพูดกับนางว่าธิดาของกษัตริย์เจ้าเป็นอะไรไปพระองค์ทรงร้องไห้จนแม้แต่ก้อนหินก็ยังสงสารพระองค์เธอมองไปด้านข้างจากที่มาของเสียงและนางก็ได้เห็นกบตัวหนึ่งโผล่หัวที่หนาและน่าเกลียดขึ้นมาจากน้ำกบถามองค์หญิงเล็กต่อไปว่าเอ๊ะฉันผุดขึ้นมาจากน้ำเนี่ยน้ำกระเซ็นใส่เธอใช่ไหมองค์หญิงเล็กตอบไปว่าไม่เป็นไรหรอกที่ฉันร้องไห้น่ะก็เพราะว่าลูกบอลทองคำของฉันซึ่งตกลงไปในบ่อน้ำตั้งหากล่ะเงียบเถอะอย่าร้องไห้เลยกบพูดต่อไปอีกว่าฉันช่วยเธอได้นะแต่เธอจะให้อะไรฉันถ้าฉันเอาของเล่นขององค์หญิงขึ้นมาได้องค์หญิงเล็กตอบกลับเจ้ากบไปว่าเจ้าอยากได้อะไรก็ได้เจ้ากบไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของฉันไข่มุกและเพชรพลอยหรือแม้กระทั่งมงกุฎทองคำที่ฉันสวมอยู่กบตอบกลับองค์หญิงเล็กไปว่าฉันไม่สนใจเสื้อผ้าไข่มุกและเพชรพลอยขององค์หญิงหรอกหรือแม้กระทั่งมงกุฎทองคำที่องค์หญิงสวมอยู่แต่ถ้าองค์หญิงรักฉันละให้ฉันเป็นเพื่อนและเล่นกับองค์หญิงและนั่งข้างๆองค์หญิงและกินอาหารจากจานทองคำขององค์หญิงและได้ดื่มน้ำจากถ้วยเล็กๆขององค์หญิงและได้นอนบนเตียงเล็กๆขององค์หญิงหากองค์หญิงสัญญากับฉันจะลงไปข้างล่างและนำลูกบอลทองคำขององค์หญิงกลับขึ้นมาให้องค์หญิงได้อีกครั้งได้สิองค์หญิงเล็กรีบตอบกลับทันทีและพูดต่ออีกว่าฉันสัญญากับเธอทุกอย่างที่เธอต้องการหากเธอแค่นำลูกบอลทองคำของฉันกลับมาให้ฉันได้อีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามองค์หญิงคิดในใจว่ากบโง่พูดได้ยังไงมันอาศัยอยู่ในน้ำร่วมกับกบตัวอื่นๆหน้าตาก็น่าเกลียดกบอย่างมันไม่สามารถเป็นเพื่อนกับมนุษย์คนไหนได้หรอกแต่เมื่อกบได้ยินคำสัญญาขององค์หญิงเล็กแล้วมันก็ได้เอาหัวมุดลงไปในน้ำแล้วดำลงไปสักพักมันก็ขึ้นมาอีกโดยมีลูกบอลอยู่ในปากแล้วเจ้ากบก็โยนมันลงบนพื้นหญ้าองค์หญิงเล็กรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นของเล่นสุดโปรดของเธออีกครั้งนางจึงหยิบมันขึ้นมาแล้ววิ่งหนีไปพร้อมกับลูกบอลทองคำเดี๋ยวก่อนกบตะโกนเสียงดังลั่นและพูดต่อไปอีกว่าพาฉันไปด้วยรอฉันด้วยฉันไม่สามารถวิ่งได้เหมือนองค์หญิงนะแต่ก็ไม่มีผลอันใดแม้กบจะร้องเสียงดังลั่นเพื่อให้องค์หญิงได้ยินเพราะจากนั้นองค์หญิงเอาแต่วิ่งกลับบ้านและไม่ฟังเสียงที่กบร้องเรียกเลยองค์หญิงลืมสัญญาที่ให้ไว้กับกบผู้น่าสงสารมันจะกลับลงไปในบ่อน้ำอีกครั้งเมื่อวันรุ่งขึ้นมาถึงองค์หญิงนั่งที่โต๊ะร่วมกับพระราชาและข้าราชบริพารทั้งหมด
และกำลังรับประทานอาหารจากจานทองคำใบเล็กๆของเธอปรากฏว่ามีบางอย่างมาร้องเรียกอยู่ที่หน้าประตูและมันก็พูดขึ้นว่าองค์หญิงเล็กองค์หญิงเล็กเปิดประตูให้ข้าด้วยจากนั้นองค์หญิงวิ่งไปดูว่าใครอยู่ข้างนอกแต่เมื่อเปิดประตูไปกลับพบว่ามีกบตัวหนึ่งนั่งอยู่หน้าประตูจากนั้นเธอก็รีบปิดประตูด้วยความเร่งรีบและนั่งทานอาหารต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพระราชาทรงเห็นชัดเจนว่าใจนางเต้นแรงและมีอาการลุกลี้ลุกลนจึงตรัสถามว่าลูกเอ๋ยจะกลัวอะไรนักหนามียักษ์อยู่ข้างนอกหรือเจ้าหญิงรีบตอบกลับทันทีว่าไม่ใช่ยักษ์แต่เป็นกบที่น่าขยักขยงต่างหากล่ะคะกบต้องการอะไรจากลูกหรือท่านพ่อขณะที่ข้านั่งอยู่ริมบ่อน้ำกำลังเล่นอยู่ในป่าลูกบอลทองคำของข้าก็ตกลงไปในน้ำและหลังจากนั้นข้าก็ร้องไห้เจ้ากบเนี่ยก็ได้ยินเสียงข้าร้องไห้มันจึงว่ายน้ำลงไปในบ่อน้ำและนำลูกบอลมาให้ข้าอีกครั้งแต่เจ้ากบขอสิ่งตอบแทนว่าเจ้ากบอยากจะเป็นเพื่อนกับข้าแต่ข้าก็ไม่เคยคิดเลยว่าเจ้ากบจะนำลูกบอลทองคำขึ้นมาจากน้ำได้จริงๆและตอนนี้มันก็มาทวงสัญญามานั่งรออยู่ข้างนอกนั่นแหละมันต้องการจะมาหาข้าขณะเดียวกันมันก็เคาะครั้งที่2และร้องว่าองค์หญิงเล็กเปิดประตูให้ฉันหน่อยสิองค์หญิงไม่รู้เหรอว่าองค์หญิงสัญญาอะไรกับฉันเมื่อวานนี้ข้างบ่อน้ำองค์หญิงลืมไปแล้วหรอจากนั้นพระราชาก็ตรัสไปว่าสิ่งที่องค์หญิงเล็กทรงสัญญาไว้นั้นจะต้องปฏิบัติตามปล่อยให้เขาเข้ามาจากนั้นเธอก็ไปเปิดประตูแล้วเจ้ากบก็กระโดดเข้ามาและเดินตามเธอไปที่เก้าอี้ทีละก้าวทีละก้าวเจ้ากบนั่งลงและร้องว่าขอข้านั่งข้างๆองค์หญิงเถิดนางก็ลังเลชักช้าจนในที่สุดพระราชาจึงรับสั่งให้นางทำเมื่อกบอยู่บนเก้าอี้มันก็อยากจะอยู่บนโต๊ะด้วยและเมื่อเจ้ากบกระโดดขึ้นบนโต๊ะมันก็พูดว่าเอาล่ะดันจานทองคำเล็กๆขององค์หญิงเข้ามาใกล้ๆหม่อมฉันเพื่อเราจะได้กินอาหารด้วยกันเธอทำสิ่งนี้แต่ก็ง่ายที่จะเห็นว่าเธอไม่เต็มใจทำพระราชาสังเกตได้ทันทีแต่เจ้ากบชอบสิ่งที่มันกินเกือบทุกคำที่องค์หญิงกินเข้าไปมันกินข้าวร่วมกันในจานทองคำขององค์หญิงจนหมดแต่ว่าองค์หญิงทำท่าสำลักกระอักกระอ่วนเจ้ากบจึงพูดขึ้นว่าฉันได้กินอิ่มแล้วตอนนี้ฉันเหนื่อยแล้วพาฉันเข้าไปในห้องนอนเล็กๆขององค์หญิงหน่อยและจัดเตียงเล็กๆขององค์หญิงให้พร้อมด้วยนะแล้วเราทั้งคู่จะเข้านอนพร้อมกันองค์หญิงเล็กเริ่มร้องไห้เพราะเธอกลัวกบที่ตัวเย็นๆและผิวที่ขรุขระของมันองค์หญิงไม่ชอบสัมผัสผิวของมันเลยและณตอนนี้มันมานอนบนเตียงเล็กๆที่น่ารักและสะอาดขององค์หญิงเสียแล้วแต่พระราชาทรงตรัสและพูดว่าผู้ที่ช่วยเหลือเจ้าในยามที่เจ้าเดือดร้อนเจ้าไม่ควรดูถูกหรือดูหมิ่นคนผู้นั้นในภายหลังองค์หญิงเล็กจึงใช้2 นิ้วคีบกบขึ้นมาด้วยความขยะแขยงองค์หญิงเล็กนำเจ้ากบไปวางบนชั้นที่มุมห้องแต่เมื่อนางเข้านอนแล้วเจ้ากบก็ขยับตัวแล้วกระโดดเข้าหานางและพูดว่าฉันเหนื่อยแล้วฉันก็อยากจะนอนเหมือนกันช่วยพยุงฉันขึ้นหน่อยและนอนใกล้ๆกับองค์หญิงไม่อย่างนั้นฉันจะบอกพระราชาพ่อของเธอองค์หญิงเล็กจึงโกรธมากจากนั้นองค์หญิงเล็กจึงปาเจ้ากบใส่กำแพงจนสุดกำลังตอนนี้เจ้าคงเงียบได้แล้วนะเจ้ากบน่ารังเกียจองค์หญิงพูดแต่เมื่อเจ้ากบร่วงลงบนพื้นเขาก็เปลี่ยนจากกบหน้าตาน่าเกลียดกลายเป็นผู้ชายรูปหล่อที่มีดวงตาที่สวยงามจนองค์หญิงเล็กหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะที่เห็นในความหล่อเหลาของชายผู้นี้เจ้ากบได้อธิบายว่าข้าเป็นราชาหนุ่มของเมืองข้างๆแต่ถูกแม่มดสาปให้ข้าต้องเป็นกบอยู่ในบ่อน้ำพุอันเย็นเยือกนี้
มันสาปข้าจนกว่าจะมีผู้หญิงยอมรับคำในร่างกบไปเป็นเพื่อนพาเข้าร่วมโต๊ะอาหารและพาข้าเข้านอนข้าจึงจะสามารถถอนคำสาปนี้ได้จากนั้นทั้งสองก็เข้านอนและเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นมาส่องแสงในคราวนี้องค์หญิงก็ต้องตกตะลึงกับความหล่อเหลาของราชาหนุ่มผู้นี้แทนจากนั้นก็ได้มีรถม้าคันหนึ่งขับมาพร้อมกับม้า8 ตัวซึ่งมีขนนกกระจอกเทศสีขาวอยู่บนหัวและถูกล่ามโซ่สีทองด้านหลังมีชายที่ชื่อว่าเฮนรี่ไอรอนเป็นคนรับใช้ที่ซื่อสัตย์ที่ราชาหนุ่มไว้วางใจได้เดินทางมาหาพวกเขาในครานั้นเมื่อเจ้าชายของเขากลายเป็นกบเฮนรี่ผู้ที่ซื่อสัตย์ได้ใช้เส้นเหล็ก3 เส้นมัดไว้รอบหัวใจของตัวเองเพราะกลัวว่ามันจะพังทลายด้วยความโศกเศร้าราชาหนุ่มนั่งลงด้านหลังรถม้าด้วยความยินดีและเฮนรี่ดีใจที่เจ้านายของเขาได้รับการปลดปล่อยจากคำสาปของแม่มดพวกเขาไม่ได้เดินทางไปไกลสักเท่าไหร่ราชาหนุ่มได้ยินเสียงเสียดสีเอียดเอียดของเหล็กหลังรถม้าดังนั้นเขาจึงเงยหน้าออกไปนอกหน้าต่างและถามเฮนรี่ผู้ซื่อสัตย์ว่ามีอะไรเสียหายหักบ้างหรือเปล่าเฮนรี่ผู้ซื่อสัตย์ตอบกลับไปว่านายของข้านั้นไม่ใช่เสียงของรถม้าแต่เป็นเสียงเหล็กของข้าที่ข้าได้ผูกหัวใจไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มันแตกสลายในยามที่ข้าต้องเศร้าโศกในยามที่ท่านต้องกลายเป็นกบนั่นเองในการเดินทางครั้งนี้ก็มีเสียงเอ็ดอาร์ตดังขึ้นอย่างต่อเนื่องและทุกๆครั้งที่ราชาหนุ่มคิดว่าเป็นเสียงของรถม้าแต่หาใช่นั่นเป็นเพียงเสียงจากเส้นเหล็กที่ผูกมัดหัวใจของเฮนรี่ทาสผู้ซื่อสัตย์เพราะหัวใจของเขาได้พองโตจนเบียดเส้นเลือดตลอดเวลาเพราะเขามีความสุขมากที่ราชาหนุ่มที่เขารักกลับมาแล้วไม่ต้องกลายเป็นกบอีกต่อไปและในที่สุดทั้ง2 คนก็กลับไปยังปราสาทดังเดิมส่วนองค์หญิงเล็กก็ได้กลับไปเล่นลูกบอลทองคำที่รักของเธออย่างมีความสุขโดยไม่ไปเล่นแถวบ่อน้ำนั่นอีกเลย